สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้ค่ะเนี่ยมีเมนูที่เรียกได้ว่าหลายๆคนอาจจะชื่นชอบนะคะนั่นก็คือเมนูหมูสับผัดไข่เค็มค่ะทั่วๆไปเนี่ยเราอาจจะเห็นเป็นกุ้งเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะแต่วันนี้เนี่ยเอาใจคนที่แบบไม่อยากทานอาหารทะเลเพราะว่าคอเลสเตอรอลสูงลองเปลี่ยนมาเป็นหมูสับดูบ้างค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูหมูสับผัดไข่เค็มนะคะก็จะมีหมูสับค่ะไข่แดงเค็มน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลกระเทียมสับพริกเผาค่ะหอมใหญ่ซอยค่ะต้นหอมหั่นท่อนพริกชี้ฟ้าแดงซอยเป็นเส้นบางๆค่ะน้ำเปล่าส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูหมูสับผัดไข่เค็มกันเลยค่ะเราจะเริ่มจากการยีไข่เค็มนะคะเพราะว่าเวลาเราเอาไปผัดเนี่ยมันก็จะได้ง่ายขึ้นค่ะใส่น้ำไปนิดนึงค่ะก็ยีพอไข่เค็มเริ่มแตกตัวอย่างนี้นะคะแล้วก็มาปรุงรสกันค่ะใส่น้ำมันหอยนะคะซีอิ๊วขาวค่ะน้ำตาลทรายก็น้ำพริกเผาค่ะคนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปผัดกับตัวหมูสับกันค่ะหลังจากที่เรายีไข่เค็มเสร็จแล้วนะคะเรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะตั้งกระทะใส่น้ำมันรอให้ร้อนนะคะแล้วก็กระเทียมลงไปผัดค่ะพอกระเทียมเริ่มหอมนะคะก็ใส่หมูสับลงไปผัดค่ะพอหมูเริ่มสุกนะคะเราก็จะมาใส่ตัวไข่เค็มกับซอสที่เราปรุงเอาไว้นะคะลงไปเลยแล้วก็คลุกให้เข้ากันกับเนื้อหมูนะคะถ้าเกิดว่าแห้งเกินไปนะคะก็เติมน้ำลงไปแล้วนะคะก็ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะพอหอมเริ่มสุกนะคะก็ใส่ต้นหอมค่ะด้วยพริกชี้ฟ้าแดงที่เราหั่นเป็นเส้นนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูหมูสับผัดไข่เค็มนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำสูตรนี้นะคะก็สามารถไปดูสูตรและวิธีการทำได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันจะสวัสดีค่ะ